บนโซเชียลแชร์เตือนว่าไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่างเพราะจะทำให้ระบบย่อยอาหารหลั่งกรดมากขึ้นส่งผลไม่ดีต่อกระเพาะแถมยังเพิ่มระดับฮอร์โมนบางอย่างชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงไปสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาโภชนศาสตร์เขตร้อนและวิทยาศาสตร์อาหารมหาวิทยาลัยมหิดลครับที่แชร์ว่าไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่างนี่จริงไหมครับจริงค่ะเวลาเราท้องว่างเนี่ยโดยปกติกระเพาะเราจะมีการหลั่งกรดอยู่แล้วเขาเรียกว่ากรดไฮโดรคลอริกซึ่งกรดตัวนี้จะทำให้สภาวะของกระเพาะอาหารเป็นกรดการที่กระเพาะอาหารเป็นกรดเนี่ยก็จะไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ต่างๆที่อยู่ในกระเพาะอาหารตัวกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนอยู่ในกาแฟจะไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งกรดเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยเวลาเรากินตอนท้องว่างกรดก็จะเพิ่มขึ้นค่ะกรดนี้เป็นอันตรายไหมครับกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยหน้าที่ของมันคือทำให้สภาวะแวดล้อมของในกระเพาะอาหารเป็นกรดแต่ว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อกระเพาะอาหารเนื่องจากว่าปกติแล้วกระเพาะอาหารของเราจะมีการสร้างเมือกออกมาเพื่อทำการเคลือบผิวกระเพาะให้กรดไม่ทำการกัดกระเพาะของเราแต่เมื่อร่างกายของเราเนี่ยมีการสร้างกรดเพิ่มขึ้นมันอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารเนื่องจากว่ามีความเป็นกรดมากเกินไปแสดงว่าดื่มกาแฟตอนท้องว่างไม่ดีต่อกระเพาะจริงๆเหรอครับใช่ก็คือเป็นการเพิ่มกรดมากขึ้นนะคะถ้ามากเกินไปเข้มข้นมากเกินไปสมมุติว่าเราท้องว่างมากๆปล่อยให้ท้องว่างตลอดทั้งวันอย่างเงี้ยร่างกายเรามีการหลั่งกรดออกมาอยู่ตลอดเวลาเมือกที่มันถูกสร้างออกมามันไม่ใช่ว่าทนพอเวลากรดออกมาเยอะๆมันก็มีผลเมือกก็จะหายไปแล้วก็ทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารดังนั้นการดื่มกาแฟตอนท้องว่างจะทำให้กระเพาะหลั่งกรดมากขึ้นซึ่งเป็นสาเหตุของโรคกระเพาะได้นะครับหากจะดื่มกาแฟควรมีอาหารรองท้องสักหน่อยหาขนมสักนิดนึงจะเป็นขนมปังแซนด์วิชกินกาแฟกับกล้วยก็ได้ถ้าไม่ไหวจริงๆกาแฟใส่นมซะหน่อยนึงหรือใส่น้ำตาลเพื่อลดความเข้มข้นของคาเฟอีนที่อยู่ในนั้นแต่ถ้าดีจริงๆก็คือมันควรจะต้องมีอะไรอยู่ในท้องบ้างจะดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยมันลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหารของเราและที่แชร์ว่าอาจทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ด้วยนี่จริงไหมครับไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงค่ะตัวกาแฟเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดสิ่งที่ตามมาพวกนี้เลยมันคือพฤติกรรมหลังจากนั้นมากกว่าเขายังแชร์ว่ากาแฟทำให้เพิ่มระดับฮอร์โมนบางอย่างฮอร์โมนคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนที่สร้างขึ้นในภาวะที่เราเกิดความเครียดสร้างจากต่อมหมวกไตชั้นนอกฮอร์โมนตัวนี้จะไปมีผลในการเพิ่มน้ำตาลในเลือดเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะรู้สึกตื่นตัวกระปี้กระเป๋าคาเฟอีนเนี่ยมันไม่ได้กระตุ้นให้สร้างคอร์ติซอลโดยตรงมันมีผลโดยอ้อมแต่ก็ไม่ได้มีผลอันตรายในโดสที่ต่ำเนี่ยจะไม่เป็นอันตรายเพราะว่าไม่ถูกกระตุ้นขึ้นมามากนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเรากินกาแฟแล้วรู้สึกแบบดูกระปี้กระเป๋านิดนึงคือถ้ามันออกมามากๆก็นอนไม่หลับเหมือนกันแต่เราไม่ได้กินกาแฟแบบหักโหม6 แก้ว 8 แก้วต่อวันเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับคอร์ติซอลมันไม่ถูกกระตุ้นเยอะขนาดนั้นคอร์ติซอลที่เกิดจากการกระตุ้นโดยกาแฟถ้าเรากินเหมือนปกติมันยังน้อยกว่าความเครียดด้วยซ้ำไปอาจารย์แนะนำการดื่มกาแฟที่ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพดังนี้ครับเวลาทานกาแฟดีที่สุดคือค่อยๆจิบไปเรื่อยๆระหว่างวันการที่เรารับสารคาเฟอีนในแต่ละช่วงเวลามันจะน้อยกระบวนการต่างๆในร่างกายก็จะไม่ถูกรบกวนมากดื่มวันละอย่าเกิน3 แก้วไม่งั้นมันจะมีผลเสียต่อร่างกายแล้วค่ะดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับจริงค่ะแชร์ต่อได้หลายคนเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการดื่มกาแฟแต่ก็อย่าละเลยอาหารมื้อเช้าซึ่งสำคัญที่สุดนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เช็คข้อมูลทุกอย่างก่อนที่จะแชร์นะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์